รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจในโลกปัจจุบันเป็นประเทศแห่งเสรีภาพแต่กว่าที่ประเทศนี้จะก้าวถึงขั้นนี้ได้ก็ต้องผ่านเหตุการณ์ต่างๆมากมายหนึ่งในเหตุการณ์เหล่านั้นคือสงครามกลางเมืองอเมริกาสงครามที่คนอเมริกาสู้รบกันเองก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากมายแล้วก็ทำให้อเมริกากลายเป็นประเทศแห่งสิทธิและเสรีภาพของมนุษย์อย่างแท้จริงสงครามกลางเมืองอเมริกาเกิดขึ้นในช่วงปีศตวรรษที่ 1861 ถึง 1865 โดยสงครามกลางเมืองไม่ได้เป็นสงครามเลิกทาสซึ่งการเลิกทาสนั้นเป็นผลเพียงส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังจบสงครามกลางเมืองแต่มีสาเหตุมาจากความแตกแยกทางความคิดและความต้องการที่แตกต่างกันของคนอเมริกาในรัฐทางเหนือและรัฐทางใต้โดยแยกประเด็นปัญหาที่สำคัญได้ดังนี้ 1. คนในรัฐทางเหนือดำรงชีพแบบอุตสาหกรรมเป็นหลักจึงต้องการให้รัฐบาลเพิ่มอัตราภาษีนำเข้าสินค้าเพื่อลดส่วนแบ่งทางการตลาดของสินค้าภายในประเทศแต่คนในรัฐทางใต้ดำรงชีพแบบเกษตรกรจึงต้องการให้ลดอัตราภาษีนำเข้าเพราะจะทำให้ประเทศทางยุโรปรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญคือฝ้ายไปใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้ามากขึ้น 2. คนในรัฐทางเหนือต้องการที่จะให้ระบบธนาคารกลายเป็นแบบเก่าที่เอกชนถือหุ้นมากกว่ารัฐบาลซึ่งจะมีผลให้บรรดาในทุนมีอิทธิพลในวงการการเงินแต่คนในรัฐทางใต้เห็นว่าระบบดังกล่าวเป็นการเพื่อประโยชน์ให้แก่เอกชนจึงต่อต้าน 3. ประการสุดท้ายคือสิทธิในการครอบครองดินแดนตะวันตกใหม่คนในรัฐทางเหนือต้องการที่จะไม่ให้นำทาสเข้ามาในดินแดนตะวันตกใหม่เพราะว่าต้องการที่จะจัดสรรที่ดินเหล่านั้นให้คนอเมริกันที่ยากจนและไม่มีที่ดินแต่คนในรัฐทางใต้ต้องการที่จะนำทาสเข้ามาเพื่อช่วยเพิ่มผลผลิตในการปลูกฝ้าย 4. การขยายเส้นทางคมนาคมเพื่อประโยชน์ในด้านต่างๆซึ่งคนในรัฐทางเหนือและรัฐทางใต้ต่างมีความเห็นตรงกันพรรคการเมืองทางเหนือคือพรรครีพับลิกันมีนโยบายหลักที่สนับสนุนความคิดและความต้องการของคนทางเหนือและพรรคการเมืองทางใต้คือพรรคดิโมแครติกมีนโยบายหลักที่สนับสนุนความคิดและความต้องการของคนทางใต้ซึ่งขัดแย้งกันทุกประการยกเว้นความต้องการในด้านการคมนาคมขนส่งเท่านั้นอับราฮัม ลินคอล์นไม่ชอบการมีทาสแต่ก็ไม่ได้หัวรุนแรงที่จะคิดต้องการที่จะดำเนินการเลิกทาสในทันทีเพียงแต่ไม่ต้องการให้ทาสขยายเข้าสู่ดินแดนตะวันตกใหม่ลินคอล์นมองว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่เจริญแล้วควรให้สิทธิกับทุกคนลินคอล์นไม่ต้องการเห็นการแตกแยกของสหภาพภายใต้การบริหารประเทศของตนจอห์น บราวน์เป็นหนึ่งในสมาชิกที่ต้องการให้ล้มเลิกทาสอย่างทันทีในวันที่ 16 ตุลา 1869 จอห์น บราวน์และพวกเข้ายึดคลังอาวุธที่รัฐวอร์จิเนียเพื่อนำไปแจกจ่ายให้ทาสบริเวณใกล้เคียงเพื่อที่จะปลุกระดมให้ทาสก่อความวุ่นวายเพื่อจะปลดปล่อยทาสอย่างแท้จริงแต่ทาสกลับไม่ให้ความร่วมมือแม้แต่คนเดียวแผนการดังกล่าวจึงล้มเหลวและต้องยอมจำนนแก่กองกำลังรัฐบาลในวันที่ 18 ตุลา 1859 จอห์น บราวน์ถูกตัดสินประหารชีวิตโดยการแขวนคอเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ทำให้คนทางเหนือส่วนใหญ่ตำหนิบราวน์ว่าทำเกินกว่าเหตุแต่สำหรับคนกลุ่มเหนือที่นิยมการเลิกทาสอย่างทันทีนั้นบราวน์คือผู้กล้าหาญส่วนคนทางใต้นั้นไม่พอใจกับการกระทำของบราวน์เป็นอย่างมากและตีความพฤติกรรมดังกล่าวเป็นพฤติกรรมของคนทางเหนือและมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อคนทางเหนืออับราฮัม ลินคอล์นได้ชนะการเลือกตั้งในตำแหน่งประธานาธิบดีในวันที่ 6 พฤศจิกายน 1860 บริหารประเทศในช่วงปี ค.ศ. 1861 จนถึง 1862
1865 เป็นผู้รักษาสภาพของอเมริกาให้คงอยู่ในขณะที่คนอเมริกาแตกแยกและทำสงครามกลางเมืองและเป็นผู้ที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นรูปแบบการปกครองที่ดีที่สุดซึ่งในขณะที่รัฐทางใต้ได้คิดกันไว้ว่าถ้าลินคอล์นชนะการเลือกตั้งจะแยกตัวออกจากสหภาพ การรบในสงครามกลางเมืองสงครามกลางเมืองกองกำลังฝ่ายเหนือรบแบบลุกคือโจมตีและลุกลานฝ่ายใต้ให้ยอมจำนนส่วนฝ่ายใต้นั้นรบแบบลับเพื่อรักษาดินแดนของตนเองการรบโดยส่วนใหญ่จึงเกิดขึ้นในพื้นที่ฝ่ายใต้สมรภูมิใหญ่ในสงครามกลางเมืองแบ่งได้เป็น3สมรภูมิด้วยกันคือ 1. การปิดล้อมชายฝั่งกองกำลังฝ่ายเหนือปิดล้อมชายฝั่งเพื่อไม่ให้สหพันธรัฐได้รับการสนับสนุนจากมิตรประเทศยุโรปและไม่สามารถส่งสินค้าไปขายได้ 2. การรบทางตะวันออกเป็นการรบที่ฝ่ายเหนือมุ่งยึดริชมอนด์เมืองหลวงของฝ่ายใต้ 3. การรบทางตะวันตกเป็นการรบที่ฝ่ายเหนือมุ่งยึดคลองแม่น้ำมิสซิสซิปปีเพราะหากยึดแม่น้ำสายนี้ได้ตลอดทั้งสายจะทำให้แบ่งแยกดินแดนฝ่ายใต้ออกเป็น2ส่วนคือดินแดนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำประกอบไปด้วยรัฐลุยเซียนาเท็กซัสและอาคันซอว์จะถูกตัดออกจาก8รัฐทางตะวันออกของแม่น้ำทำให้ฝ่ายใต้เสียกำลังใจและขาดกำลังพลจนต้องพ่ายแพ้ในที่สุด อับบราฮัม ลิงคอล์นได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเซาท์แคโรไลนาแยกตัวออกเพราะไม่พอใจผลของการเลือกตั้งประธานาธิบดี การทำข้อตกลงคิดเต้นเดนล้มเหลวเท่ากับเป็นการสิ้นสุดความพยายามครั้งสุดท้ายที่ยังคงรวมกันอย่างฝ่ายสมาพันธรัฐยิงเรือของฝ่ายสหภาพพยายามปลดปล่อยฟอร์ตซัมเตอร์ที่เมืองซานตันเซาท์แคโรไลนาทำให้เรือของฝ่ายสหภาพต้องถอยหนีมิสซิสซิปปีแยกตัวในวันที่ 9 มกราคมตามด้วยฟลอริดา 10 มกราคมอลาบามา 11 มกราคมจอร์เจีย 19 มกราคมลุยเซียนา 26 มกราคมและเท็กซัส 1 กุมภาพันธ์บรรดารัฐที่แยกตัวออกได้ส่งผู้แทนเข้าประชุมที่เมืองมอนโกเมอรีจัดตั้งสมาพันธรัฐอเมริกาและเลือกนายพลเจฟเฟอร์สันเดวิดเป็นประธานาธิบดีประธานาธิบดีเดวิดประกาศเกณฑ์ทหารอาสาสมัครจำนวน 20,000 นายเข้าประจำการกองทัพฝ่ายสมาพันธรัฐนำโดยนายพลบริการระดมยิงฟอร์ตซัมเตอร์จนต้องยอมพ่ายแพ้เป็นการเปิดฉากสงครามกลางเมืองที่มีความรุนแรงยิ่งขึ้นในวันที่ 12-14 เมษายนประธานาธิบดีลิงคอล์นประกาศเกณฑ์ทหารอาสาสมัครจำนวน 75,000 นายดำเนินการปิดล้อมท่าเรือของฝ่ายที่แยกตัวออกในวันที่ 19 เมษายนแต่ไม่สามารถสกัดการส่งสินค้าจากต่างประเทศที่ส่งเข้ามาถึงรัฐที่ถูกปิดล้อมได้ทั้งหมดเวอร์จิเนียถอนตัวออกจากสหภาพในวันที่ 17 เมษายนตามด้วยอาคันซัส 6 พฤษภาคมเทนเนสซี 7 พฤษภาคมและนอร์ทแคโรไลนา 11 พฤษภาคมกองทัพฝ่ายสมาพันธรัฐเผชิญหน้ากับฝ่ายสหภาพเรื่องการสู้รบที่บุสลันในวันที่ 21 กรกฎาคมทางตอนเหนือของเวอร์จิเนียการสู้รบที่บุสลันทำให้ฝ่ายเหนือคิดที่จะยุติสงครามกลางเมืองโดยเร็วด้วยการปิดล้อมฝ่ายใต้ทางเรือคุมย่านแม่น้ำมิสซิสซิปปีเพื่อเป็นการแยกฝ่ายใต้ออกจากกันและเข้ายึดเมืองริชมอนด์เมืองหลวงของสมาพันธรัฐฝ่ายใต้ฝ่ายสมาพันธรัฐก็ยึดเมืองสปริงฟิลด์ในมิสซูรีภายหลังการรบที่วิลสันคริกพลเอกจีแมคเคลลันผู้บัญชาการกองทัพสหภาพได้จัดตั้งกองทัพแห่งโปโตแมกขึ้นกองทัพแห่งสหพันธรัฐปิดล้อมกองเรืออังกฤษจนเกือบนำไปสู่การเกิดสงครามระหว่างประเทศ
ฝ่ายสหภาพบุกแคนตักกี้กับเทนเนสซียึดได้ฟอร์ตเฮนลีย์กับฟอร์ตโดนัสันฝ่ายสมาพันธ์ถอนตัวจากเมืองเนสวิดฝ่ายสหภาพเปิดฉากลุกโดยนายพลเกรนของฝ่ายเหนือลุกไล่ฝ่ายใต้ทางตอนใต้ของรัฐเทนเนสซีมีชัยในการลบอันนองเลือดที่ซิโลฝ่ายใต้สูญเสียแม่ทัพคนสำคัญคนหนึ่งคือนายพลจอห์นสตันลิงคอล์นประกาศกฎหมายเลิกทาสในวันที่ 1 มกราคมกองทัพฝ่ายเหนือลุกไปทางตะวันออกนายพลลีของฝ่ายใต้ลุกขึ้นทางเหนือเข้าสู่เพนซิลเวเนียในเดือนมิถุนายนแต่ถูกนายพลจีเมเอฟของฝ่ายสหภาพเอาชนะได้ในการรบที่เกสติสเบิร์กในเพนซิลเวเนียถือเป็นสงครามแห่งชัยชนะในสงครามกลางเมืองเมื่อนายพลลีต้องถอยกลับไปเวอร์จิเนียนายพลแกลนได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพสหภาพในเดือนมีนาคมขณะที่นายพลWเซอร์แมนเป็นแม่ทัพฝ่ายตะวันตกกองทัพของนายพลแกลนปะทะกับกองทัพของนายพลลีในเวอร์จิเนียส่วนกองทัพของนายพลเซอร์แมนมีหน้าที่ลุกลบกองทัพของนายพลจอห์นสตันที่แอตแลนตานายพลลีของฝ่ายใต้เริ่มถอยเพราะไม่สามารถป้องกันปีเตอร์สเบิร์กในการสู้รบเป็นเวลาถึง10 เดือนแม้จะพยายามโจมตีแนวหลังของฝ่ายสหภาพแต่ก็ทำไม่สำเร็จต่อมานายพลดีฟารากัสเอาชนะกองเรือของฝ่ายสมาพันธรัฐที่อ่าวโมบายได้ไม่นานประธานาธิบดีลิงคอล์นได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสมัยที่ 2ในเดือนพฤศจิกายนมีการร่างข้อตกลง13ข้อยกเลิกการมีทาสในสหรัฐอเมริกาผ่านรัฐสภาอเมริกันในวันที่1 กุมภาพันธ์และมีผลบังคับใช้ในเดือนธันวาคมนายพลลีถูกบังคับให้ยอมจำนนที่แอปโพเมทอปคอสเฮาส์เป็นการยุติสงครามกลางเมืองในวันที่14 เมษายนประธานาธิบดีลิงคอล์นถูกลอบสังหารเขาถูกลอบสังหารโดยชาวผิวขาวที่เคยสนับสนุนการเลิกทาสแต่เมื่ออับบราฮัมต้องการให้คนผิวดำมีสิทธิในการเลือกตั้งเท่าเทียมกับคนผิวขาวเรื่องนี้ทำให้คนผิวขาวหลายคนไม่พอใจรวมถึงมือสังหารคนนี้ด้วยจากงานสู้รบของมลรัฐทางภาคเหนือและมลรัฐทางภาคใต้ทำให้เกิดความเสียหายทั้งในด้านทรัพยากรบุคคลและทรัพย์สินต่างๆอย่างมากมายในที่สุดฝ่ายมลรัฐทางภาคเหนือเป็นฝ่ายชนะอย่างเด็ดขาดต่อมลรัฐทางภาคใต้และสิ่งที่ตามมาของสงครามการเมืองคือผลรัฐธรรมนูญเนื่องจากสหรัฐอเมริกาได้รับชัยชนะในสงครามการเมืองจึงทำให้อำนาจของรัฐบาลกลางมีมากขึ้นและการแยกตัวออกจากสหรัฐอเมริกาของมลรัฐทางภาคใต้ได้ถูกยกเลิกไปทำให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมอีก3ข้อคือข้อที่13ให้เลิกทาสทั่วสหรัฐอเมริกาข้อที่14อนุญาตให้ชาวอเมริกันทุกคนมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งหากมีคุณสมบัติเพียงพอข้อที่15อนุญาตให้ชาวแอฟริกันผิวดำที่เคยเป็นทาสมาก่อนมีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ผลทางการเมืองทำให้อำนาจทางการเมืองเปลี่ยนแปลงจากบรรดาเจ้าของไร่ขนาดใหญ่ทางมลรัฐทางภาคใต้มาเป็นบรรดากลุ่มอุตสาหกรรมและธุรกิจทางมลรัฐทางภาคเหนือแทนพรรครีพับลิกันกลายเป็นพรรคการเมืองที่มีบทบาทอย่างมากในทางการเมืองของสหรัฐอเมริกานับแต่นั้นเป็นต้นมาและผลของสงครามทำให้มลรัฐทางภาคใต้เกิดการรวมตัวทางการเมืองอย่างเหนียวแน่นโดยให้การสนับสนุนพรรคเดโมแครตเพียงพรรคเดียวเท่านั้นความเจริญรุ่งเรืองมลรัฐทางภาคเหนือมีความเจริญรุ่งเรืองมากแต่ในขณะเดียวกันมลรัฐทางภาคใต้กลับล้าหลังลงเนื่องจากทรัพย์สินและบ้านเรือนถูกทำลายอย่างหนักเนื่องมาจากสงครามกลางเมืองทหารเสียชีวิตมากกว่า 620,000 นายและพลเรือนเสียชีวิตไม่ทราบจำนวนการลอบสังหารประธานาธิบดีอับบราฮัมลินคอล์น5 วันหลังการเซ็นสัญญาสงบศึกของนายพลโรเบิร์ต อีลี For the choice of the nation, our chieftain so brave and so true. We'll go for the great
Reformation, for Lincoln and liberty too. We'll go for the son of Kentucky, the hero of Hoosiers and through. The pride of the suckers so lucky, for Lincoln and liberty too. Then up with the banner so glorious, the star-spangled red, white, and blue. We'll fight till our banner's victorious, for